สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเทสอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะเล่นคุริโอกับออฟแดงทั้ง6อันนะครับให้ดูทั้งหมดเลยนะก็จะมีเป็นของตัวไคลินจางเทียนไห่แล้วก็โชโยเวนะครับ3ตัวละครนี้โดยผมจะเล่นตัวไคลินเป็นตัวละครแรกก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะเก่งที่สุดแล้วในบรรดาที่ปรับมานะครับโดยผมจะมีเซตที่ผมลองเอาไปเล่นดูบ้างนะแน่นอนครับมันก็ไม่ใช่เซตที่ดีที่สุดหรอกอ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงตัวเทียนหายนิดนึงนะคือเจดเลือกมันไม่มีเจดที่ชื่อว่า Forsaken Force กับTemperate Force นะครับที่จะเพิ่มดาเมจอาวุธให้กับตัวเทียนหายตอนแปลงร่างผมก็เลยจำใจนะครับต้องใส่เป็นเอ่อ Blackfire กับ Thunderproof แทนเพราะว่าเป็นเจ็ดที่ผมทำไว้นะครับออฟที่มันมีคลิเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเซตนี้นะครับก็ให้ใส่ Forsaken Force หรือ Temperate Force นะครับไอที่เพิ่มดาเมจอาวุธทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยที่ใส่2ชิ้นเนี่ยจะเพิ่มดาเมจอาวุธประมาณ300กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะทำให้อันติเราแรงก็เลือกใส่ได้นะครับระหว่างจะเอาอะไรออกนะไอ้สองอันละ3 อันล่างเนี่ยจะเอา27เนี่ยแทนนะครับก็เลือกดูนะว่าจะใส่อะไรก็แนะนำว่าให้ใส่ Thunderproof กับReanimate Witcher ก็ได้เพราะว่าตอนแปลงร่างเราตีได้เลือดอยู่แล้วนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าวันเข้าจริงจะใส่แทนเจนไหนอ่ะเดี๋ยวตัวเทียนไฮขอใส่คูริโอช่องล่างก่อนนะอ่ะผมก็จัดเซตไว้บ้างแล้วนะครับตัวไคลินเนี่ยอ่ะในเซตเนี้ยผมจะเล่นกับลดคูลดาวน์อ่าตัวเงานะครับ20%ตัวละ20%ผมจะเล่นกับเซตนี้เพราะว่าจะเป็นเซตที่ burst damage ได้รุนแรงที่สุดแล้วนะครับแต่อีกเซตหนึ่งผมจะเอาไว้เล่นตอนสะสมเงาครบ8 ร่างอันนี้ผมจะเล่นกับเซตลดคูลดาวน์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะมีเป็น7ตามนี้เลยนะครับ potential จะใช้แบบนี้ทุกตัวเลยนะครับจะไม่เปลี่ยนแล้วเพราะว่ามาเซิร์ฟเทสแล้วนะผมก็เทสไปลองเล่นนะผมก็ไม่ได้ไปสุดเลยขนาดนั้นโอเคนะครับด่านที่ผมจะไปลองจะเป็นด่านพารากอน7นะครับจะเป็นบอสเดี่ยวนะครับบอสอาร์คดิเวตนะคือลองเล่นมาแล้วล่ะแต่ว่าไคลินเนี่ยมันโกงมากเลยคือผมรอดูนะชั้นที่11ที่ทางเกมบอกไว้ว่าจะเพิ่มเลือดบอสนะครับรอดูว่ามันจะเพิ่มเยอะแค่ไหนถ้าเกิดเพิ่มจากเดิมนิดเดียวบอสอาจจะยืนอยู่ได้ไม่ถึง10 วิก็ได้ครับถ้าเกิดเป็นตอนนี้นะอืมก็คือบอสมันนิ่มเกินไปครับไม่ได้ขิงความเก่งของตัวเองนะคือของวิเศษคูริโอมันแรงเกินไป แล้วในเซตนี้นะครับผมจะไม่ได้เปิดอันติเลยกับเซตเอ่อลดคูลดาวน์ของตัวเงานะครับจะไม่ได้เปิดอันติเลยส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจความสามารถของคูริโอของพิเศษนะให้กลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับขอไม่อธิบายเยอะนะครับไม่งั้นเด็กคลิปยาวผมจะใช้เป็น moderation เข้ามาด้วยนะครับผมจะใช้ moderation 100%นะครับใส่กับ2เจนนี้เพราะว่าผมจะมาเล่นต้นเกมนะ โดยอันแรกนะครับที่ผมแนะนำให้เล่นกับเซตเนี้ยก็คือต้นเกมดาเมจจะไวเดี๋ยวดูนะครับก็ให้ผมยิงผมก็จะยิงให้เกรดสายฟ้ามันขึ้นนะครับแล้วกด F แล้วเดี๋ยวท่าจะรีแล้วก็ปล่อยแพรี่ไปเลยครับจากนั้นกด F เลยครับเงามันชนไม่เต็มนะเดี๋ยวเงาก็จะมาละ
时机还没到，我现在有时辰把握。 เห็นไหมครับบอสมันนิ่มมากเลยนะ ตอนที่เงาอ่ะพุ่งติดขีนะครับ มันจะแรงแบบแรงเวอร์เลยนะ อันนี้ออฟคูดิโอผมมันไม่ค่อยสวยด้วยแหละ ก็นี่นะครับออฟจะเป็นคลิปซะส่วนมากเลยนะครับ ที่หมดเลยเดี๋ยวไปดูออฟรองออฟแดงอันที่สองกันเลยออฟรองอันที่สองเนี่ยคือผมบอกไว้ก่อนว่า ที่ทำของผมหมดอะผมไม่มีของไปเปลี่ยนอิลิเมนเซอร์ให้เป็นสายฟ้า เพราะฉะนั้นการแพลรี่สายฟ้าของผมอะจะมาช้ามากๆเลยนะครับ แล้วก็คูริโอช่องล่างอะมันไม่มีธงนะ ผมก็เลยใส่เป็นโซดาวิ่งไปแทน เปลี่ยนคูริโอก่อนนะครับ เพิ่ม8ตัวนะ ที่เล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นเงา4ตัวแพรี่เนี่ย มันจะออกแค่3ตัวนะอันที่เล่นเมื่อกี้เหมือนแพรี่ครั้งที่2กับ3มันจะชนกันนะ เวลามันอาจจะมีดีเลย์出发。เซตนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่ moderation แค่2ช่องก็พอนะครับ เป็น 50%แล้วก็สลับธาตุเอานะครับเป็นธาตุน้ำแข็ง3อัน แล้วก็ธาตุพิษ3อัน มันก็จะลดคูลดาวน์มาเยอะนะครับ เพียงพอสำหรับการที่เราจะเก็บสแต็กได้8ตัวแล้ว แต่อันเนี้ยมันจะเบิร์สเนี่ยดาเมจต้นเกมได้ไม่ค่อยแรงนะครับ 就是现在。你跑不掉，我现在有时辰把握。到了。 ลืมดองเงาไว้นะ อันนี้ดองเงาเรียบร้อยแล้วนะครับ F เลือดบอสไม่พอนะครับ มันก็เลย เห็นว่าลดน้อยแต่จริงๆมันแรงมากเลยนะ ก็มีกี่ตัว5ตัวบ้านนี้ซ้อนนะ โอเค5ตัวก็ตายแล้ว เนี่ย ก็เลยคิดว่าอันที่8ตัวอาจจะไม่ได้ดีเวอร์ก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่นทำเวลานะครับ ให้ไปเล่นเซตแรกดีกว่าเพราะเซตแรกอะดาเมจมันจะมาไวกว่าเดี๋ยวไปดูตัวละครถัดไปกันเลยนะครับ ตัวละครถัดไปเป็นเทียนไห่นะครับ โดยจะเล่นเป็นเซตที่คล้ายๆกับไคลินเลยหรือเหมือนเลยเหมือนในเซตแรกนะโดยอันที่ผมจะรีวิวก่อนก็จะเป็นอันนี้นะครับคลิปที่แล้วผมบอกไว้ก่อนว่ามันใช้ศัพท์แปลกๆนิดนึงนะคืออันเนี้ยที่ผมบอกตีชาร์จเนี่ยคือมันไม่ได้ตีชาร์จครับชาร์จในที่นี้ของทางเกมหมายถึงเสริมความสามารถให้กับตัวตอน Counter Strike เนี่ยมันก็คือการชาร์จอัพอีกขั้นหนึ่งไม่ใช่ชาร์จตีแค่เพิ่มความสามารถอันนี้เข้าใจตรงกันนะ โดยจะรีวิวอันนี้ก่อนด่านเดิมครับด่านเดิมมันเท่มากเลยครับตอนที่แพรี่แต่ว่าอันเนี้ยมันต่อยแรงก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าอันติมันจะมันจะหมดไวเพราะว่าเราไม่ได้แพรี่ตลอดเวลาที่ผมเคยบอกไว้ว่าตัวละครเดียนไห่เมื่อที่เราได้แพรี่นะครับมันจะเพิ่มเกรดอันติ3 วิมันไม่ได้นับว่า
เราแพรี่สายฟ้า4ฮิตมันก็จะไม่นับว่าเป็น12 วินะมันจะนับแค่ฮิตแรกฮิตเดียวฮิตที่เราต่อยนั่นแหละมันก็จะเพิ่มแค่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเก็บอันติก่อนนะมีคูริโอช่องล่างนะครับที่โดนดาเมจเราจะได้อันติไวขึ้นเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้อันนี้นะมันจะอันติขึ้นไวแต่คิดว่าใช้ได้เฉพาะตอนที่เล่นโซโล่นะครับตริโอบอสน่าจะไม่ค่อยได้ขยับสักเท่าไหร่น่าจะตายไปเลยแปลงร่างครับทีนี้ก็ให้ใช้เซตสายฟ้านะแล้วก็กด F ไปแล้วก็แพรี่แล้วก็ตีได้เลยนะครับเนี่ยแล้วกดคลิกซ้ายรัวๆนะครับมันจะเป็นมืออย่างนี้เลยนะเนี่ยกดผิดนะครับกดไม่ทันต่อยไปแล้วครับรัวๆรัวๆเก็บสายฟ้าก็จะมาแล้วก็ต่อยไปอีกครับต่อยอีกเนี่ยเกรดอัลติก็จะเพิ่มมานะครับทุกๆ3 วินะตอนที่เราแพรี่นะครับจะเพิ่ม3 วิน่าจะต่อยไกลๆได้นะต่อยได้ไกลๆแต่ว่าเล่นจริงเราคงยืนต่อหน้าบอสตลอดนะครับก็เสริมความสามารถให้กับตัวการที่เราตีท่าแพรี่เนี่ยมือมันจะออกเยอะขึ้นนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมไปอีกอันหนึ่งมือมันจะออกน้อยลงก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็เนี่ยจะทำให้ต่อยนะครับมีมือออกมาเยอะขึ้นต่อมาเป็นคูริโออีกอันหนึ่งนะครับที่มันจะเสริมระยะเวลาอันตินะครับตอนที่เราเคาน์เตอร์นะอันเนี้ยจะทำให้อันติมันอยู่นานนะครับอย่าลืมนะครับวันเข้าจริงถ้าเกิดใครอยากไปสุดให้ทำเจตที่ชื่อว่า Forsaken Force ที่เพิ่มดาเมจอาวุธ 100%ลดความแรงธาตุ 50%แล้วก็เจต Temperate Force นะครับที่ไม่อัพศักยภาพหรือ potential เลยมันจะได้ดาเมจเพิ่มประมาณ 230%นะถ้าเกิดผมจับตัวเลขไม่ผิดนะครับได้อันติแล้วนะครับแปลงร่างกด F เพื่อเร่งเกรดสายฟ้าแพรี่เราก็ต่อยได้เลยนะครับเนี่ยตอนที่เราต่อยเอามือไปชนเกรดอันติมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่ามันจะต่อยไม่รัวเท่าอันแรกนะแต่ว่าอันติจะอยู่ได้นานก็ถ้าเกิดเลี้ยงดีๆนะครับก็สามารถอยู่ได้ตลอดไปเลยจนกว่าบอสจะตายได้เลยนะเนี่ยมันเพิ่มเยอะนะครับแต่บอสน่าจะตัวเล็กไปมั้งไอเนี่ยมันก็เลยแบบดูมันพันกันจบแล้วครับบอสตายแล้วก็มีแค่นี้นะครับสำหรับตัวละครเทียนไห่นะคือต้องถ้าเกิดบอกว่าอันไหนดีนะ ก็คืออันรูปแบบเบิร์สนะครับหรือรีบจบเกมไวอันแรกจะเป็นตัวเลือกที่ดีอันที่สองอันเนี้ยที่ผมเล่นก็คือเน้นเกมยื้อนะครับเน้นน่าจะเล่นประมาณโซโล่ในจีโอน่าจะใช้อันแรกจะดีกว่าเพราะดาเมจมันจะไวอันนี้ก็ลองปรับใช้กันดูนะครับต่อไปเป็นตัวละครโชโยเวนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเจ็ดแป๊บหนึ่งจากที่ลองเล่นมานะครับ เป็น successive กับ d e v b a r ตอนที่น้ำแข็งมันตกมานะครับมันจะได้รัวๆแล้วทีเนี้ยมันก็จะสามารถทำให้ผมdefuse เพื่อเอาเกรดตัวโล่ได้อืมผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นเซตที่ดีหรือเปล่านะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันดิก็ลองดูนะลองรีวิวแค่คูริโอพอนะครับ แต่
มันเล่นได้ต่อเนื่องอยู่แล้วล่ะอ่ะอันแรกนะครับผมจะเอาอันที่ปลาเกิน4สแต็กไปนะครับแล้วก็จะทำดาเมจเพิ่มเติม และมันจะทำสร้างแอเรียให้ใหญ่ขึ้นนะครับแอเรียตัวโล่เนี่ยไอที่หลังเกิน4ไปแล้วนะมันจะใหญ่ขึ้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงได้อันติแล้วนะครับเตรียมปาโล่จริงๆผมเล่นเป็นเซตพิกก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าผมเอาแต่นะที่ทำดาเมจตอนที่น้ำแข็งขึ้นน่ะมันจะฟื้นฟูเลือดตามดาเมจที่ผมทำได้ก็ปาไปเลยนะครับรัวๆอย่างเงี้ยเลยบอสเลือดล็อกแล้วนะครับเออโอเคหมดแล้วนะครับบอสมันเลือดล็อกแล้วอ่ะอันเนี้ยแรงมากเลยนะเมื่อกี้จากที่ดูนะครับผมไม่ได้ใส่เป็นพิษด้วยนะครับตอนแรกคิดว่ามันจะเด้งมาไม่พอไงเพราะว่าด่านนี้มันมีเห็ดด้วย งั้นเราลองไปเปลี่ยนเจ็ดนะพอวงมันใหญ่ขึ้นอ่ะไอตัวแสงมันก็ใหญ่ขึ้นด้วย แล้วจะทำให้เราเนี่ยมีทำดาเมจได้ง่ายโดนง่ายไม่แน่ใจว่าวงมันใหญ่มันจะเพิ่มจำนวนในการแสงออกหรือเปล่าผมลองใส่เป็นพิษดูนะเพื่อเพิ่มดาเมจให้กับตัวเจ็ดผมเพราะว่าซับเซสซิกกับเรบาร์เพิ่มดาเมจน้ำแข็งผมจะใส่เป็นเมมาได้กับเพรสิดเนนพูนะโดยผมไม่มีออฟคีเลยนะครับเพราะว่าที่ทำ7ในเซิร์ฟเทสผมหมดแล้ว อันนี้ก็จะให้ดูดาเมจได้แค่ตัวคูริโอเองนะครับเดี๋ยวได้นะครับว่าของหมดแล้วผมว่าเล่นครีน่าจะแรงมากเพราะว่าเมื่อกี้ดูเลือดบอสมันไหลครับมันรัวมากเลยนะชั้นที่7บอสมันล็อกเลือดแล้วเราลองไปชั้นที่8ดูแล้วกันนะไม่แน่ใจว่าเจอบอสอะไร เพราะว่าเมื่อกี้2ตัวที่ผ่านมานะครับเทสชั้น7หมดเลยจะเป็นบอสนี้นะครับได้อยู่เฟส2ไม่ล็อกเลือดนะธาตุผมสลับมามั่วนะครับมันก็เลยตีระเบิดธาตุยากเลยมันจะมาช้าเนี่ยเพราะว่าผมใส่เป็นพิษ3น้ำแข็ง3นะจริงๆต้องใส่เป็นพิษ5น้ำแข็ง1ก็ได้มันจะได้เอฟรัวตอนต้นเกมมันจะสบายหรือเอาลินิเมตวิเจอร์ออกนะครับแล้วใส่เป็นเอนเรดอันเนี้ยจะได้อันติไวมากแต่ว่าจะดาเมจจะลดลงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับลองจัดกันดูอันนี้ผมมาเป็นแนวทางเฉยเนี่ยปาให้บอสสตันนะครับแล้วก็ทำกันไปเรื่อยๆอันนี้ไม่มีคีย์นะแปลงร่างเลยแปลงร่างเร็วแปลงร่างเร็วเดี๋ยวหมดเดี๋ยวเกณฑ์หมดเดี๋ยวเกณฑ์หมดโอ้หมดก่อนนะครับไม่ทันเดี๋ยวผมเก็บใหม่แล้วกันจะเก็บใหม่ผมจะยอมโดนแต่ดาเมจเลยแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับขอเพิ่มเลือดให้เพิ่มเกาะให้เต็มก่อนตอนแปลงอันตินะครับจะได้ปาโลไวๆโลมาแล้วนะครับเนี่ยนะไม่มีคีย์แล้วเนี่ยน่าเล่นนะครับน่าเล่นอันนี้ถ้าเกิดมีคีย์ผมว่าแรงมากเลยนะแต่ว่าต้องเล่นเป็น3 เจดนี้นะครับไอ้2 เจดนี้โตชิปเวอร์กับซับซีโร่เนี่ยมันจะเป็นคอมโบเพิ่มเลือดเพราะว่าในเซิร์ฟเทสมันไม่มีธงหรือตอนวันเข้าจริงนะครับจะใส่ธงก็ได้แล้วก็เปลี่ยน2 เจดเนี้ยเป็น7ดาเมจแทนอันนี้ก็ได้เหมือนกันลองไปบิวกันดูนะครับ
ตัวเนี้ยถ้าเกิดมีคลิปผมว่าน่าจะแรงมากๆเลย แต่ว่าตอนต้นเกมอะดาเมจจะช้า1คือต้องเอาอันติให้ได้2คือต้องปาให้เกิน4สแต็กถึงจะมีโล่ไอที่แรงๆอันนี้ผมให้ข้อเสียอยู่2จุดนะครับถ้าเกิดนับเรื่องดาเมจตอนต้นเกมไคลินแรงกว่า ตอนเลดเกมเชอร์ยอเวแรงกว่ามากๆเลยนะกล้าพูดเดแรงมากๆเลยแล้วปาได้รัวๆนะครับ ส่วนเทียนไห่นะครับ ก็น่าเล่นดีไหมมันก็น่าเล่นนะ ถ้าเกิดเจอบอสตัวใหญ่ๆอันเนี้ยก็จะแรงเหมือนกัน อันที่ผมลองเล่นนะครับ มันเป็นบอสตัวเล็กมือรู้สึกมันจะเลยนะครับ คือมันจะต่อยด้านข้างแล้วประกบเข้าด้านด้านตรงกลางแล้วทีเนี้ยมันก็เลยบางฮิตก็อาจจะไม่ค่อยโดนนะ อาจจะเป็นเพราะด่านที่ผมลองเทสนะครับก็เป็นไงบ้างครับ ชอบตัวละครตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันดูนะ ส่วนตัวผมชอบโชหยอกเวกับไคลินนะ2ตัวละครนี้ที่มันแรงมากๆ แต่จะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า